สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องจิตสงบใจเป็นสุขเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับพึงพากันตั้งใจตั้งสติสำรวมใจของตนให้แน่วแน่เวลานี้เรามาประชุมกันจุดมุ่งหมายก็เพื่อฝึกกายฝึกจิตดวงนี้แหละให้สงบให้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ทั้งนี้ก็เพราะว่าความรู้จริงนี่มันย่อมเกิดจากความสงบถ้าไม่ทำใจให้สงบก่อนมันจะรู้ยิ่งเห็นจริงไม่ได้เลยนั้นให้พึงพากันเข้าใจในหลักนี้ไว้สำหรับผู้เห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏสงสารปรารถนาจะถอนตนออกจากทุกข์นี้ก็ต้องมาฝึกจิตนี้ตามหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงฝึกพระองค์มาก่อนคนอื่นทั้งหมดโดยวิธีนี้พระองค์จึงได้ตรัสรู้หรือว่าจึงได้หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสตัณหาน้อยใหญ่ทั้งหลายแล้วพระองค์จึงได้นำมาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังที่ท่านเรียกว่าสมถะวิปัสสนาเนี่ยนะสมถะคืออุบายทำใจให้สงบวิปัสสนาอุบายให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวธรรมทั้งหลายมีธาตุขันธ์เป็นต้นจิตนี่เมื่อไม่สงบมันก็ถูกอวิชชาตัณหาครอบงำทำให้ลุกลี้ลุกลนกดแกว่งไปมาเมื่อใจมันกดแกว่งไปมาอยู่นั่นน่ะมันไม่สามารถจะรู้ได้มีแต่ดิ้นรนไปเหมือนอย่างที่เราสายตาไปมาอย่างรวดเร็วอยู่เช่นนั้นย่อมมองเห็นวัตถุสิ่งของต่างๆไม่ได้ถนัดเห็นก็เห็นพอลางๆไปอย่างนั้นแหละอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละการที่ปล่อยให้ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นรู้อะไรก็รู้ไม่จริงรู้ไปชั่วขณะหนึ่งแล้วก็หายไปมันไม่ยืนตัวอยู่ได้เมื่อไม่ยืนตัวอยู่ได้มันก็เห็นไม่ชัดเมื่อเห็นไม่ชัดมันก็ไม่เบื่อหน่ายเมื่อมันไม่เบื่อหน่ายมันก็ไม่คลายความกำหนัดยินดีมันก็กำหนัดยินดีอยู่ตามเดิมนั่นแหละความกำหนัดยินดีเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากบรรดากิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายมันก็มีความกำหนัดยินดีนี่แหละเป็นตัวตั้งตัวตีทำให้เกิดกิเลสอื่นๆขึ้นมาทีแรกคนเรานี่นะมันก็เกิดความรักนั่นแหละก่อนนะรักกัน
อย่างคนเราเกิดมาแล้วนี่มาพบกันเข้าก็รักใคร่กัน เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นมิตรเป็นสหายกันเป็นผัวเป็นเมียกันเป็นลุงป้าน้าอากันเป็นอะไรต่ออะไรกันแหละเมื่อรักกันนะคราวนี้อยู่ไปอยู่มาเมื่อความรักนั้นมันผิดหวังลงอย่างเช่นว่าเรารักเขาอยากให้เขาทำอย่างนั้นกับเราอยากให้เขาทำอย่างนั้นให้เราวันนี้เมื่อเวลาเขาไม่ทำให้ตามประสงค์ก็เกิดความชังขึ้นมาแล้วไม่พอใจแล้ว ถ้าเป็นผัวเป็นเมียกันก็รุนแรงมากเข้าก็หย่าร้างกันไปถ้าเป็นญาติพี่น้องกันก็แตกสามัคคีกันรวมกันไม่ติดมองหน้ากันไม่ถนัดเลยถ้าเป็นมิตรเป็นสหายกันก็แยกทางกันไม่ร่วมทางกันเลยถ้าเป็นครูกับศิษย์ก็มีอันตามหลังกันไปไม่ได้มันเป็นอยู่เนี่ยบรรดากิเลสต่างๆนี่เมื่อตัวหนึ่งเกิดขึ้นแล้วตัวหนึ่งก็ตามหลังมามันเป็นอย่างนั้นมานี่ตัวความหลงเมื่อมันหวั่นไหวไปตามอำนาจของราคะโทสะไปอย่างนั้นก็แสดงว่ามันหลงแหละมันจึงได้หวั่นไหวไปอย่างนั้นมันก็มีความหลงแทรกอยู่นั่นแล้วถ้ามันไม่หลงแต่เบื้องต้นมันก็ไม่กำหนัดยินดีหรือว่าไม่รักใคร่ใครต่อใครแหละวางจิตเป็นกลางลงไปเพราะว่ามองเห็นแล้วว่าบรรดารูปนามทั้งหลายที่เกิดมาในโลกอันนี้มันก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนทั้งนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามใจหวังบังคับก็ไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจของสิ่งใดทั้งหมดในความจริงของรูปของนามของสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะมันก็มีลักษณะ3ประการอย่างนี้หากว่ามันเห็นแจ้งโดยปัญญาแล้วมันก็คลายความกำหนัดยินดีออกไปเมื่อความกำหนัดยินดีไม่มีแล้วความชังความเกลียดก็ไม่มีความเศร้าโศกเสียใจก็ไม่มีความคับแค้นใจก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่มีสิ่งที่จะให้คับแค้นใจมองดูอันใดก็ไม่ใช่ของเราสักอย่างเดียวอันนี้แหละความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศให้ชาวโลกทั้งหลายได้พินิจพิจารณาเพราะฉะนั้นอย่าไปเมินเฉยอย่าไปนึกว่าเป็นธรรมะอันสุขุมลุ่มลึกเราไม่สามารถจะรู้ได้เห็นได้มันจะรู้ได้ยังไงในเมื่อไม่พิจารณาไม่ภาคเพียรพยายามฝึกใจให้สงบอย่างนี้มันจะไปรู้ได้ยังไงอันนี้มันรู้ไม่ได้ถ้าใจไม่สงบแล้วดังนั้นให้พึ่งพากันรู้จักหลักวิชาอันนี้ให้แน่นอนในใจแล้วพยายามปฏิบัติตามมันถึงจะรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์เจ้าทรงแสดงไว้ข้อที่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขาไอ้หมู่นี้พระศาสดาทั้งนั้นแหละทรงแสดงไว้
แล้วเราเป็นบริษัทของพระองค์แท้ๆเป็นสาวกสาวิกาของพระองค์แท้ๆได้ปฏิญญาณตนด้วยวาจาจริงๆอย่างนี้ล่ะทำไมถึงจะเมินเฉยล่ะทำไมจึงจะไม่น้อมสติควบคุมจิตใจพิจารณาถ้าไม่พิจารณาไม่ปฏิบัติตามนี้ความเป็นสาวกหรือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้ามันก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไรเพราะเมื่อบุคคลมาถือว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนหรือว่าสิ่งอื่นใดก็ดีเป็นตัวเป็นตนเข้าไปแล้วมันใช้ขันธ์ห้านี่ไปทำดีบ้างทำชั่วบ้างปนเปกันไปเจอดีก็ทำดีไปเจอชั่วก็ทำชั่วไปยืนหยัดอยู่ในความดีไม่ได้เพราะว่าใจที่ไม่เห็นแจ้งตามเป็นจริงแล้วมันกลับกรอกมันพลิกแพลงไปมามันไม่สามารถที่จะรักษาความรู้ความเห็นตามเป็นจริงนั้นไว้ได้เช่นรูปนามอันนี้นะถ้าเพ่งดูตามความเป็นจริงแล้วไม่น่ารักไม่น่ายินดีไม่น่ากำหนัดหรือไม่น่าเกลียดน่าชังอะไรเลยแต่เราจิตใจของคนเรานี่ก็ยังไปหลงรักหลงชังหลงเศร้าโศกเสียใจกับมันอยู่มันเป็นอย่างนี้เรื่องมันนะสาเหตุที่เกิดมาในโลกนี้มันจะเป็นทุกข์นั่นนะก็เพราะมันรู้ความรู้อันนั้นน่ะมันเคลื่อนคลาดไปจากความเป็นจริงมันไม่รู้ไปตามความเป็นจริงเมื่อมันเกิดความรักความใคร่ขึ้นมาแสวงหาสิ่งที่ต้องการปรารถนานั้นถ้าได้สมหวังก็มีความสุขไปชั่วระยะหนึ่งถ้าไม่ได้สมหวังก็เกิดความโกรธความคับแค้นใจถ้าใครมาขวางหน้าก็ต้องกำจัดมันออกไปมันจะเป็นกรรมเป็นเวรอะไรก็ช่างมันยอมรับกรรมรับเวรอันนั้นเพราะราคะตัณหาแท้ๆนี่แหละความไม่รู้จริงเห็นแจ้งนะมันทำให้คนเราสร้างบาปสร้างกรรมเวรต่างๆให้แก่ตนเองและผู้อื่นหมายความว่าก่อทุกข์ให้แก่ตนเองและผู้อื่นไปในวัฏฏะสงสารนี้ไม่มีที่สิ้นที่จบมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะข้อวัดปฏิบัติต่างๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้นั้นก็เพื่อฝึกฝนจิตดวงนี้ให้เข้าถึงความสงบเพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่มีจริงอยู่ในปัจจุบันนี่แหละเรากำหนดเอาปัจจุบันนี้เป็นหลักเมื่อรู้แจ้งในปัจจุบันนี่ตามเป็นจริงแล้วมันก็รู้แจ้งในสิ่งที่เป็นอดีตล่วงมาแล้วและรู้แจ้งในสิ่งที่เป็นอนาคตที่ยังไม่ได้ไม่ถึงตามความเป็นจริงได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าปัจจุบันนี่มันอยู่ในท่ามกลางเป็นส่วนกลางเรามองคืนหลังก็เห็นได้มองไปข้างหน้าก็รู้ได้ก็จึงไม่สงสัยในนามในรูปอันเนี้ยเพราะว่านามรูปที่เป็นอดีตล่วงมาแล้วมันก็มีสภาวะเหมือนกันนี่แหละกับอยู่ในปัจจุบันนี้และที่จะเกิดอีกจะเป็นอยู่ไปในเบื้องหน้าโน้นมันก็มีสภาวะเหมือนกันกับอยู่ในปัจจุบันนี้เอง
ไม่แตกต่างกันแต่อย่างใดแตกต่างกันแต่รูปร่างลักษณะเท่านั้นเองแต่ความไม่เที่ยงอันเดียวกันความเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากก็อันเดียวกันความเป็นอนัตตาไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดอันนี้ก็เป็นอันเดียวกันดังนั้นเมื่อรู้แจ้งในปัจจุบันนี้แล้วมันก็จึงสิ้นสงสัยในเรื่องอดีตอนาคต เมื่อเป็นเช่นนี้ตัณหาความทยานอยากให้นามให้รูปอันนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ดับลงเพราะมามองดูขันธ์อันห้านี่อันเป็นปัจจุบันอยู่นี่มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการปรารถนาทั้งนั้นเลยเพราะมันไม่เที่ยงนี่มันชำรุดทรุดโทรมไปได้ถ้ามันเที่ยงแท้มันก็จะเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาอยู่ก็มองดูด้วยปัญญาแล้วมองดูชิ้นส่วนของร่างกายนี่ส่วนไหนมันก็ล้วนจะเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเช่นรูปหยาบนี่เราก็เห็นกันชัดๆด้วยตาหนังนี่แหละแล้วรูปละเอียดได้แก่อุปทายรูปรูปอาศัยรูปใหญ่เช่นสีขาวสีเหลืองสีดำสีแดงต่างๆก็ดีหรือว่าแสงก็ดีเสียงต่างๆก็ดีหมู่นี่เสียงคนเสียงสัตว์เสียงนกอะไรต่างๆหมู่นี่มันก็เป็นรูปชนิดหนึ่งนะพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นอุปทายรูปรูปอาศัยรูปใหญ่รูปเล็กอาศัยรูปใหญ่หรือว่ารูปละเอียดอาศัยรูปหยาบนี่ต้องพิจารณารูปละเอียดอันนี้ให้มันเห็น คนส่วนมากมันก็มาหลงรูปละเอียดนี่แหละเช่นผิวพรรณวรรณะอย่างนี้นะถ้ามองดูคนเห็นคนนั้นน่ะมีผิวพรรณผุดผ่องดีเป็นผู้มีผิวพรรณเปล่งปลั่งนิ่มนวลไม่สูบซีดอย่างนี้มันเกิดความสนใจขึ้นมาเลยคนนี้สวยอ่ะเพราะว่าผิวพรรณดีเกิดความกำหนัดยินดีขึ้นมาทันทีเลยอย่างนี้แหละแท้ที่จริงแล้วอันนี้มันเป็นรูปละเอียดมันอาศัยอยู่ในรูปหยาบอยู่อาศัยอยู่ในธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนั้นเช่นอย่างผิวหนังของคนเรานี่นะเมื่อมันมีเลือดวิ่งกระจายไปซึมซาบอยู่ตามผิวหนังอันนั้นแล้วมันก็เลยเกิดเป็นผิวพรรณผุดผ่องขึ้นมาเป็นสีเขาเรียกว่าสีเนื้อนะ จะแดงจริงๆก็ไม่ใช่จะขาวจริงๆก็ไม่ใช่จะเหลืองจริงๆก็ไม่ใช่มันอยู่ในระหว่างสีเนื้อนี่นะอันนี้แหละคนหลงหลายว่านักภาวนาน่ะมันต้องเพ่งดูให้มันเห็นอย่าให้สงสัยเพ่งดูให้รู้พอมันรู้ความรู้อันนี้มันปรากฏอยู่ในใจเสมอๆแล้วพอตาไปมองเห็นรูปเช่นนั้นเข้ามันก็รู้ได้ทันทีรูปนี้มันก็เป็นอย่างนั้นมันก็เลยหายสงสัยก็ไม่เกิดความรักความใคร่ขึ้นมาถ้าไปเห็นรูปที่สูบซีดบอกคล้ำดำไป
อะไรหมดนี่มันก็ไม่เกลียดไม่ชังเพราะว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นเพราะสัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นของตนกรรมเป็นเครื่องตกแต่งบุคคลใดทำกรรมอันใดมาแต่ในอดีตกรรมอันนั้นมันก็ติดตามมาตกแต่งรูปกายอันนี้ให้เป็นไปตามความอยากของดวงจิตในตำราพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าผู้ใดเป็นผู้เป็นคนใจดำเป็นคนชอบอิจฉาริษยาดูถูกดูหมิ่นผู้อื่นชอบยกโทษติเตียนผู้อื่นเมื่อไม่พอใจมาก็ทำหน้าตาบูดบึ้งให้แก่คนอื่น เช่นนี้กรรมนั้นมันตามสนองเอาเกิดไปชาติใดก็เป็นคนมีรูปร่างขี้ร้ายขี้เลผิวพรรณวรรณะก็คล้ำดำไปไม่ผุดพองเป็นยองใยนั่นว่าบุคคลใดเป็นผู้มีใจมุทุอ่อนหวานมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอไม่ชอบอิจฉาริษยาใครไม่ชอบดูถูกดูหมิ่นผู้ใดเพราะมองเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเพราะความรู้อันนี้แหละมันมีอยู่ในใจมันจึงไม่ดูถูกดูหมิ่นใครไม่เหยียดหยามใครผู้เช่นนั้นแหละแม้เกิดไปชาติใดพบใดมักจะมีผิวพรรณผ่องใสมีรูปร่างสวยสดงดงามสวดทรงก็ดีคนทั้งหลายเห็นเข้าแล้วก็สนใจอยากคบค้าสมาคม เป็นมิตรเป็นสหายหรือว่าเป็นคู่รักคู่ใคร่อะไรก็แล้วแต่มันแหละ อันหมู่นี้เราผู้เจริญวิปัสสนามันต้องเพ่งพิจารณาเหตุปัจจัยของชีวิตนี้ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างว่าแล้วมันก็จะมีได้หลงไหลหวั่นไหวไปด้วยความยินดียินร้ายไปในรูปในนามอันนี้เมื่อเห็นแจ้งในรูปนามนี้แล้วมันก็เห็นแจ้งนอกจากรูปจากนามนี้ออกไปมันก็เห็นแจ้งไปตามความเป็นจริงไม่สงสัยอะไรอย่างนี้แหละทีนี้ส่วนรูปนี่ทั้งรูปหยาบรูปละเอียดรู้แล้วอันนี้ยังส่วนนามธรรมอันจิตใจมันหลงเคลิ้มไปตามนามธรรมนี่มันก็ไม่ง่ายใช่ไม่น้อยเหมือนกันแหละใจมันหลงไปตามนามธรรมดังนั้นเมื่อเห็นแจ้งในรูปธรรมแล้วก็ต้องมาพิจารณาส่วนที่เป็นนามธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้เป็นธรรมไม่มีรูปร่างมีแต่ชื่อเฉยๆพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นมาใช้สำหรับให้ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์น่ะจะได้จับหลักอันนี้มาพิจารณาดูคำว่าเวทนานั้นแปลว่าจิตเสวยอารมณ์เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างคำว่าสัญญาแปลว่าเจตสิกธรรมคือความจำได้หมายรู้จำรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆจำดีจำชั่วจำสุขจำทุกข์จำสารพัดนี่สัญญามีหน้าที่จดจำสิ่งต่างๆในโลกนี้สังขารคือเจตสิกธรรม
อารมณ์ที่เกิดกับใจเป็นส่วนดีเรียกกุศลเป็นส่วนชั่วเรียกอกุศลเป็นส่วนกลางกลางไม่ดีไม่ชั่วเรียกอัพยากฤิเรียกว่าสังขารนี่ตามหลักอย่างนี้แหละถ้าจะชี้ลงไปจริงจังก็ได้แก่ความคิดนั่นเองแหละคิดโลภคิดโกรธคิดหลงต่างๆหมดนี้เรียกว่าเป็นความคิดที่เป็นอกุศลคิดไม่โลภคิดไม่โกรธคิดไม่หลงความคิดอันนี้เป็นฝ่ายกุศลหรือเป็นฝ่ายบุญก็ว่าได้ท่านเรียกว่าปุญญาภิสังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาหรือว่าอปุญญาภิสังขารแปลว่าสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจให้เป็นอกุศลความคิดไม่โลภก็เป็นเหตุให้บุคคลนั้นยินดีในการบริจาคทานเพราะคนไม่โลภนี่เมื่อได้วัตถุสิ่งของอันใดมาหากว่าเหลือใช้เหลือจ่ายแล้วก็ต้องแบ่งให้ทานไปแก่บุคคลที่ควรให้ควรบริจาคได้บุคคลผู้โลภแล้วอย่างนี้ได้วัตถุสิ่งของอันใดมาแล้วก็มีแต่หวงไว้ไม่รู้จักแบ่งสรรปันส่วนจำแนกแจกทานเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นบ้างมุ่งหวังแต่เอาบริโภคใช้สอยแต่ส่วนตัวและหมู่คณะของตนเท่านั้นนี่คนมีความโลภจัดเป็นอย่างนั้นถ้าบุคคลไม่โลภแล้วมันก็ทำบุญบริจาคทานได้แล้วก็ไม่ไปหลอกลวงไม่ไปช่อไปโกงไปจี้ไปปล้นเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนเลยคนที่ไม่มีความโลภอยู่ในใจ บุคคลผู้ไม่คิดโกรธเช่นนี้นะก็จะเป็นผู้มีเมตตากรุณาอยู่ในใจเสมอมองเห็นสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยจะเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีก็ล้วนแต่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้นเลยไม่มีรูปใดนามใดจะยั่งยืนถาวรไปในโลกนี้ตลอดกาลนานไม่มีเกิดมาแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายเหมือนกันหมดทั้งคนดีทั้งคนชั่วก็เมื่อมามองเห็นชัดอย่างนี้แล้วก็เกิดความเอ็นดูสงสารคิดอยากจะให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารอันนี้ไปได้เพราะตนเองก็ตกอยู่ในห่วงแห่งความทุกข์เหมือนกันกับบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนั่นแหละอย่างนี้บุคคลผู้ที่จะไม่คิดโกรธไม่คิดพยาบาทบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้นะแต่ต้องมีเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ในใจเช่นนี้แหละความคิดเมตตากรุณาอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นปุญญาภิสังขารสภาพปรุงแต่งจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาเช่นอย่างพุทธศาสนิกชนหรือว่าทายกทายิกาจะทำบุญให้ทานแก่ภิกษุสามเณรได้ก็เพราะมองเห็นภิกษุสามเณรนี่เป็นบุคคลที่น่าเอ็นดูน่าสงสารเนื่องจากว่าผู้ใดบวชเข้ามาแล้วนะไม่ได้คิดเบียดเบียนใครเลยมีแต่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่ผู้อื่นไม่เอารัดเอาเปรียบใครอย่างนี้เป็นผู้สำรวมในศีลในพระปาติโมกข์อยู่ด้วยความสงบ
เป็นผู้มักน้อยสันโดษชอบอยู่ในเสนาสนะอันสงัดเมื่อทายกทายิกาเห็นเข้าแล้วก็จึงเกิดศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมาแล้วก็ทั้งเกิดความเอ็นดูสงสารเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์ไม่ไปหาเงินหาทองที่ไหนไม่ไปทำการค้าการขายไม่ไปหลอกลวงช่อโกงเอาทรัพย์สมบัติเงินทองของใครมาใช้มาจ่ายพระสงฆ์สามเณรนี่เป็นผู้ถือสันตุถีตามมีตามได้เมื่อทายกทายิกามีศรัทธาบริจาคถวายมาอย่างไรก็ยินดีพิจารณาบริโภคใช้สอยอย่างนั้นวัตถุทายทานเหล่านั้นจะเป็นของหยาบหรือของประณีตบรรจงอะไรก็พิจารณาดูเห็นว่าสมควรใช้สอยสมควรที่สมณะจะพึงบริโภคใช้สอยก็ใช้สอยไปเพราะการใช้สอยผ้านุ่งผ้าห่มอาหารก็ดีที่อยู่ที่อาศัยหมู่นี้พิจารณาก่อนแล้วก็จึงบริโภคใช้สอยหมายความว่าพิจารณารู้เท่าก่อนไม่ได้หลงยินดียินร้ายอยู่กับปัจจัยเครื่องอาศัยต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นพระภิกษุสามเณรเนี่ยเมื่อได้ปัจจัยอะไรมาก็จึงไม่เสียใจไม่ดีใจเมื่อได้ของดีๆมาก็ไม่หลงยินดีไม่หลงกำหนัดในของดีๆนั้นเมื่อได้ของไม่ดีมาของหมายความว่าของราคาต่ำมาอย่างเงี้ยก็ไม่เสียใจก็ไม่รังเกียจเพราะเหตุว่ามานึกถึงภาวะของตัวเองว่าตนเป็นนักบวชเป็นผู้สละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจึงได้ออกมาบวชดังนั้นเมื่อบวชเข้ามาแล้วเมื่อใครบริจาคถวายปัจจัยอะไรมาเราก็พิจารณาเห็นว่าเหมาะสมแก่สมณะจะพึงบริโภคก็บริโภคไปถ้าขัดต่อธรรมต่อวินัยแล้วก็ไม่ใช้ไม่สอยไม่บริโภคในปัจจัยนั้นเมื่อทายกทายิการู้เรื่องของพระภิกษุสามเณรอย่างนี้แล้วก็จึงเกิดความเมตตาเอ็นดูสงสารมีอะไรก็อยากจะให้อยากจะถวายประกอบกับภิกษุสามเณรตั้งใจศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยให้รู้ให้เข้าใจแล้วลงมือปฏิบัติตามได้ผลพอสมควรอย่างนี้นะแล้วทั้งสามารถแนะนำสั่งสอนทายกทายิกาผู้อุปถัมภ์บำรุงได้ตามกำลังความสามารถของตนอันนี้ยิ่งเพิ่มพูนศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสของทายกทายิกาให้มากขึ้นไปอันนี้แหละที่คนเราจะได้ทำบุญถวายทานจะได้สร้างบุญบารมีก็เพราะอาศัยมีผู้อื่นนั้นทำความดีให้เห็นเป็นตัวอย่างไปก่อนถ้าไม่เห็นผู้อื่นทำเป็นตัวอย่างแล้วมันก็ยากที่มันจะทำดีได้คิดไม่ได้อ่านไม่ออกเลยแม้คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะถ้าหากว่าพระสงฆ์ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนท่องบนจดจำเอาไว้ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามมาแล้วก็ไม่ได้นำมาแสดงให้ทายกทายิกาฟังอย่างนี้ทายกทายิกาก็ไม่รู้เลยไม่รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเลย
คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นน่ะถ้าว่าโดยย่อๆแล้วก็สอนให้คนละบาปแล้วสอนให้คนบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วก็สอนให้คนรู้จักอุบายวิธีฝึกฝนอบรมจิตนี้ชำระจิตที่เศร้าหมองอยู่ด้วยอุปกิเลสนี่ให้เป็นจิตผ่องใสให้กิเลสมันเบาบางออกไปจากดวงจิตนี่คำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าว่าโดยย่อแล้วก็มีอยู่3อย่างอย่างนี้แหละถ้าหากว่าตามโอวาทโดยย่อๆอย่างนี้แล้วมันก็เหมาะสมทั้งภิกษุทั้งสามเณรทั้งคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนทั้งหลายเหมาะสมที่จะพึ่งประพฤติปฏิบัติตามทั้งนั้นเลยเพราะว่าบาปนี่มันเป็นสิ่งอำนวยผลให้เป็นทุกข์ไปในสงสารบุญเป็นสิ่งอำนวยความสุขความเจริญให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าต่อไปเมื่อสร้างบุญกุศลให้เต็มบริบูรณ์แล้วเมื่อใดบุญกุศลนั่นมันก็กำจัดกิเลสตัณหาน้อยใหญ่ทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากกิตตสันดานอันนี้แล้วก็ได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานตามพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพานไปได้รับความสุขอยู่ตลอดอนันตกาลไม่ได้กลับมาสู่ทุกข์ในโลกนี้อีกต่อไปก็อาศัยบุญกุศลนี่แหละอย่าไปเข้าใจว่าอย่างอื่นเลยเมื่อบุคคลมาเพียรพยายามละบาปให้หมดไปสิ้นไปจากกิจใจนี้แล้วตั้งหน้าแต่บำเพ็ญบุญกุศลอย่างเดียวบุญกุศลมันก็เจริญมากขึ้นเรื่อยๆไปการที่บุคคลบำเพ็ญบุญกุศลให้เจริญก้าวหน้าไปไม่ค่อยได้นั่นก็เพราะว่าจิตใจมันเป็น2 แง่2 มุมบางทีมันก็ไปทำบาปเข้าไปอย่างนี้นะบางทีก็ทำบุญไปทีนี้ธรรมดาบาปกับบุญนี่มันเป็นปฏิปักษ์ต่อกันคือมันเป็นศัตรูกันหมายความว่าอย่างนั้นเอาถ้าบุคคลมาน้อมไปในทางบุญกุศลเข้ามันก็ห่างจากบาปบ่นี่บาปนี่มันก็ไม่ต้องการจะห่างจากจิตใจของบุคคลมันก็ตามราวีบ่นี่นะนั่นแหละขัดขวางไม่ให้ใจนี่สร้างบุญกุศลต่อไปเมื่อใจนี้ไม่มีกำลังก็สู้อำนาจของบาปกรรมไม่ได้ก็เลยงดทำบุญไปหมุนไปทางบาปแต่ถ้าหากว่าผู้ใดมีกำลังใจเข้มแข็งไม่หวั่นไหวไปตามอำนาจของบาปเช่นนี้นะผู้นั้นก็ทำบุญได้แบบนี้บุญก็เจริญขึ้นแก่ผู้นั้นแต่คนส่วนหลายมักจะพ่ายแพ้ต่ออำนาจของบาปก็บาปมันก็ไม่ปิดช่องทางการทำบุญหรอกบางคราวมันก็เปิดให้ทำบุญไปบางคราวมันก็ปิดไม่ให้ทำบุญให้ไปทำบาปอยู่อย่างนี้แหละคนเราผู้สร้างบุญบารมีนะมันถึงนานเต็มนะมันเต็มไปได้ง่ายๆก็เพราะคาบาปนี่นะเมื่อบาปมันฉุดไปสู่นรกอบายภูมิมันก็ไปเสวยทุกข์ทนทรมานอยู่ในนรกอบายภูมินานแสนนานในระหว่างที่อยู่ในนรกไม่ได้ทำความดีอะไรเลยเสวยแต่ทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นนี่ลองพิจารณาดูแล้วมันจะถึงพระนิพพานได้ง่ายๆหรือไม่มีทางแล้วแม้แต่สวรรค์นี่ก็ไม่ได้ไปมัวแต่เกิดมาในโลกนี้แล้วมาจะทำบาปแต่ทำกรรมเอาตายแล้วก็ไปไหม้อยู่ในนรก
พ้นจากนรกมาเกิดเป็นคนอีกถ้าไม่ได้คบนักปราชญ์ไม่ได้แนะนำให้ละความชั่วต่างๆด้วยกายวาจาใจแล้วก็ ถ้าได้ไปคบกับคนพาลเข้าคนพาลก็ไปชักจูงไปทำบาปมีฆ่าสัตว์เป็นต้นตายแล้วก็หมุนไปสู่นรกของเก่าแล้วอยู่อย่างนี้ล่ะทำยังไงล่ะจะได้ไปสวรรค์นิพพานนะลองคิดดูคนเราดังนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงตรัสไว้ว่าปะมาโดมัจจุโนปดังความประมาทเป็นทางแห่งความตายเพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อได้สดับตรับฟังธรรมบรรยายนี้แล้วขอให้พากันมีโยนิโสมนสิการน้อมเข้าไปพินิจพิจารณาดูให้รู้แจ้งเหตุปัจจัยของชีวิตตามความเป็นจริงให้ได้เพราะทุกคนนั้นรักตนนะไม่ได้เกลียดชังตัวเองเลยอยากให้ตนเองนั้นมีความสุขพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารใครๆก็เป็นเช่นนั้นแหละก็เมื่อตนมีความมุ่งหมายอย่างนั้นแล้วไม่ยอมปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะมันจะพ้นทุกข์พ้นภัยไปได้อย่างไรเพราะคำสอนของบุคคลอื่นนอกจากคำสอนของพระพุทธเจ้าและคำสอนของสาวกของพระพุทธเจ้าที่ได้เรียนได้ฟังได้จำคำสอนจากพระพุทธเจ้ามาแล้วไม่มีคำสอนใดในโลกนี้ที่จะสอนคนให้ออกจากทุกข์ภัยอันนี้ไปได้ไม่มีแต่สอนให้วนเวียนอยู่ในโลกสงสารอันนี้ส่วนมากเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละผู้เป็นชาวพุทธทั้งหลายนะจึงควรใคร่ควรพิจารณาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้รู้ให้เห็นประจักษ์ด้วยตนเองก็ในพระธรรมคุณนะพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วนะสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติย่อมรู้เองเห็นเองอากาลิโกผู้ปฏิบัตินั้นนะเมื่อปฏิบัติจริงๆมันย่อมให้ผลไม่เลือกการเลือกเวลาเลยผลแห่งการปฏิบัตินั้นย่อมปรากฏอยู่ทุกเมื่อเลยเป็นอย่างนั้นปรากฏอยู่ที่ไหนปรากฏอยู่ที่ใจนั่นแหละอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละเมื่อบุคคลไม่โลภแล้วก็ต้องให้ทานได้เมื่อบุคคลไม่โกรธแล้วก็มีศีลบัดนี้สำรวมในศีลได้เป็นอย่างดีเลยเมื่อบุคคลไม่หลงแล้วก็เป็นเหตุให้ภาวนาให้เจริญสมถะทำใจให้สงบลงไปให้เจริญวิปัสสนาได้ใช้ปัญญาพิจารณาสังขารนามรูปนี้ให้เห็นแจ้งประจักษ์ตามความเป็นจริงได้ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนนี่เมื่อบุคคลมาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะมันก็ยังสามารถรู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นด้วยตนเองนะโอปานายิโกให้น้อมเข้ามาเพิ่นว่าน้อมเอาพระธรรมคำสอนของพระองค์เข้ามาสงเคราะห์ลงในจิตเนี่ยน้อมเอาทานเข้ามาสู่จิตนี้น้อมเอาศีลเข้ามาเอาจิตนี่มันมีศีลหรือเปล่านั่นแหละ
เราตั้งเจตนาวิรัติละเว้นจากโทษนั้นๆแล้วหรือยังได้ตั้งเจตนาวิรัติละเว้นมาโดยลำดับอยู่อย่างนี้ก็รู้ว่ามีศีลเลยนั่นแหละน้อมเอาสมาธิเข้าไปน้อมเอากรรมฐานเข้าไปเพ่งดูกรรมฐานกรรมฐานก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรอวัยวะร่างกายน้อยใหญ่ต่างๆนี่เองน้อมสติเข้าไปเพ่งดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นเหล่านี้นะดูให้มันเห็นแจ้งจริงๆให้มันเห็นตามสภาพความจริงดูตั้งแต่เมื่อเกิดนั่นมาไปโดยลำดับจนถึงเมื่อตายเมื่อตายลงแล้วส่วนมากมันก็เผากันนะพอเผาแล้วก็ยังเหลือแต่กระดูกนอกนั้นก็เป็นเท่าเป็นฐานไปหมดเลยก็ดูเอาจนมันถึงที่สุดเลยวันเดียวรูปอันเนี้ยมันก็หายสงสัยว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้แหละนี่เรียกว่าปัจจตังเวทิตัปโบวินโยหิผู้ฉลาดเพ่งพินิจพิจารณาอยู่ย่อมรู้แจ้งเห็นจริงประจักษ์ด้วยใจของตนเองก็เห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเองเพ่งพิจารณาดูนี่เราไม่ได้ให้ใครมาเพ่งให้ใครจะมาเพ่งให้ใครก็ไม่ได้นะเรื่องมันนะต่างคนต่างต้องเพ่งดูร่างกายที่ตนอาศัยอยู่เนี่ยด้วยตนเองเมื่อเพ่งดูไม่ท้อไม่ถอยแล้วอันซึ่งมันจะไม่เห็นความจริงไม่มีเห็นแท้ๆมันไม่สะอาดมันไม่สวยไม่งามก็รู้ว่ามันไม่สวยไม่งามมันไม่เที่ยงก็รู้ว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากต้องประคบประหงมต้องดูแลรักษาอยู่ทุกวันเลยก็จึงพอประทังอยู่ได้อันนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นทุกข์นั่นนะคือมันทนได้ยากมันทนอยู่ไม่ได้แล้วเพ่งดูจริงๆแล้วมันบังคับไม่ได้เลยถ้ามันบังคับได้มันจะแก่มันจะชำรุดทรุดโทรมยังไงแล้วมันจะแตกจะทำลายลงยังไงเพราะว่าดวงจิตดวงนี้นะถ้าว่าตามความเป็นจริงแล้วมันไม่อยากให้ร่างกายนี่แปรปรวนแตกดับทำลายเลยมันอยากให้เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยอย่างนี้นะแล้วมันเป็นไปตามใจหวังหรือไม่ได้เป็นไปตามใจหวังอย่างนั้นนะนี่ถ้าเราเพ่งดูจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ควรปล่อยควรวางแบบนี้นะก็ย่อมลงความเห็นว่าควรปรงควรวางแท้ๆไม่ควรถือไว้ถ้าขืนถือมั่นไว้ก็เป็นทุกข์เปล่าๆแล้วเวลามันยังไม่แตกไม่ดับนี่ก็ไม่ควรใช้ขันธ์ห้านี่ไปทำบาปเมื่อรู้แจ้งแล้วนะนั่นแหละเช่นอย่างพระโสดาบันนะอย่างที่เคยพูดมานั่นนะเมื่อท่านรู้แจ้งขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรแล้วท่านก็ไม่ได้ใช้ขันธ์ห้านี่ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนของเสพติดไถ่โทษต่างๆหมดนี้ไม่มีพระโสดาบันจะไปทำชั่วห้าอย่างนี้ไม่มีท่านเว้นได้ด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคเป็นสมุจเฉทประหารไปเรียกว่าเว้นได้ขาดเด็ดจริงๆเช่นไม่แกล้งฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตลอดชีวิตเลยซึ่งอย่าไปเจตนาฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตแม้ซึ่งมองเห็นด้วยตาก็ไม่มีมันเป็นอย่างนั้นจะไปเจตนาหยิบฉวยเอาสิ่งของผู้อื่นที่เจ้าของเขาหวงแหนอยู่เนี่ยน้อยหนึ่งก็ไม่มีเลยไม่เอา
จะไปเจตนาหลอกลวงเมียของคนอื่นหรือผัวของคนอื่นไปทำมิตรดีมิตรร้ายต่างๆนานานั้นก็ไม่มีเลยอย่างนี้แหละแล้วจะไปตั้งเจตนาว่าเราจะโกหกหลอกลวงคนนี่แหละให้หลงเชื่อให้หลงเข้าใจผิดไปในเรื่องนี้เพื่อเราจะได้เงินได้ทองเข้ามาอะไรต่างๆนานาวันนี้ไม่มีเลยแล้วท่านจะไปเจตนาดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนอะไรพวกนี้ไม่มีงดเว้นได้โดยเด็ดขาดเลยแม้แต่อยากก็ไม่อยากอย่าว่าแต่จะไปคิดทำอย่างนั้นเลยเรียกว่าในใจนั่นน่ะมันไม่อยากทำความชั่วเหล่านั้นน้อยหนึ่งก็ไม่อยากเลยความอยากประเภทนี้ของพระโสดาบันท่านละขาดไปแล้วด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคนี่แหละที่พระศาสดาทรงตรัสว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั้นก็หมายเอาตัณหาส่วนหยาบๆนี่แหละเบื้องต้นเลยประเดียวเมื่อบุคคลไม่ละตัณหาประเภทนี้มันก็ไปทำบาปตายแล้วก็ไปตกนรกอบายภูมิอยู่งั้นแหละนี่เรียกว่าตัณหาหยาบตัณหาส่วนหยาบอันนี้มันพาไปสู่นรกอบายภูมิพุทธบริษัทควรพยายามละตัณหาส่วนหยาบๆนี้ออกให้ได้เสียก่อนแล้วต่อจากนั้นไปจึงค่อยพยายามละตัณหาอย่างกลางอย่างละเอียดต่อไปมันเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้เรื่องตัณหานี่ก็ดีผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่จะต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจตัณหา3ประเภทนี้ประเภทที่2นั้นเมื่อละประเภทหยาบนี้ได้แล้วพอพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมว่าบุคคลได้ทำบุญให้ทานรักษาศีลตายแล้วจะไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้ามีความสุขมีอายุยืนยาวนานเช่นนี้นะก็บ่อยากไปสวรรค์นี่แหละทำบุญถวายทานอะไรก็ปรารถนาขอให้ได้ไปสวรรค์อย่างนี้มันก็เป็นตัณหาประเภทหนึ่งนี่เรียกว่าตัณหาอย่างกลางอันนี้นะมันเป็นอย่างนั้นมันก็ทำให้คล้องอยู่ในสงสารนี่เหมือนกันนะความปรารถนาอย่างนี้นะความจริงนะบุคคลเมื่อละบาปอกุศลต่างๆเหล่านั้นได้แล้วมาตั้งหน้าบำเพ็ญบุญกุศลความดีมีให้ทานเป็นต้นดังกล่าวมานั้นแล้วไม่ต้องปรารถนาแล้วถ้ามันยังสั่งสมบุญกุศลนี่ยังเต็มไม่ได้ตายแล้วมันก็ไปสวรรค์เลยไม่ไปไหนถ้าไม่ไปสวรรค์ก็ไปพรหมโลกผู้บำเพ็ญคุณธรรมให้สูงขึ้นไปกว่านั้นนะได้บรรลุถึงฌานสมาบัติอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปพรหมโลกนะถ้าการบำเพ็ญสมาธิภาวนายังไม่ได้บรรลุถึงฌานสมาบัติอย่างนั้นก็ไปสวรรค์6ชั้นเนี่ยชั้นใดชั้นหนึ่ง ก็เป็นเช่นนี้แหละข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะเป็นเครื่องกำจัดความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิต่างๆหมดนี้นะให้หมดไปสิ้นไปจากขันธสันดานอันนี้ขอให้พากันเข้าใจก็เมื่อกิเลสเหล่านี้มันเบาบางไปหมดไปเท่าไรจิตใจนี่มันก็มีความสงบสุขสบายเท่านั้นเลยปลอดโปร่งไม่เดือดร้อนอะไรนี่ ความสุขอันนี้แหละมันเป็นเครื่องชี้บอกหนทางที่ถูกต้องเมื่อตนดวงขีดนี้ได้รับความสุขความสงบอย่างว่านี่แล้วมันก็รู้ชัดเลยว่าอ๋อนี่ถูกทางแล้วการปฏิบัติมาเนี่ยไม่ผิดทางแน่นอนเลยอย่างนี้
ผู้นั้นมันก็มั่นใจในในหนทางอันนี้ไม่หลงไหลไปเดินทางอื่นแล้ววะนี่เดินแต่ทางสายนี้แล้วไม่ท้อไม่ถอยเลยนั่นแหละอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าถึงเป็นคฤหัสถ์ก็ปฏิบัติได้ธรรมะเหล่านี้นะแต่อย่างเป็นคฤหัสถ์เนี่ยมันก็แตกต่างกันแต่ศีลเท่านั้นเองเนี่ยศีลนั้นคฤหัสถ์นี่มันก็ศีลห้าแล้วก็ศีลอุโบสถอย่างนี้ ส่วนนักบวชแล้วก็เป็นไปตามประเภทศีล10ศีล227ไปตามเพศตามภูมิของใครของเราเป็นอย่างนั้นส่วนการให้ทานหรือว่าการเจริญสมถะวิปัสสนานั้นอันเดียวกันสายเดียวกันเลยแต่สำหรับการให้ทานนั้นสำหรับนักบวชแล้วก็มีอยู่หรอกบางสิ่งบางอย่างที่ทายกทายิกาถวายมาแล้วมันเหลือใช้แล้วก็แบ่งถวายมอบให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณรด้วยกันไปใช้สอยไปบัดนี้ที่สิ่งที่ภิกษุสามเณรจะให้แก่ญาติโยมได้แก่ให้ธรรมะเมื่อตั้งใจศึกษาเราเรียนธรรมวินัยรู้เข้าใจแนวทางปฏิบัติแล้วตนเองก็ลงมือปฏิบัติทดสอบไปเลยเมื่อตนปฏิบัติไปได้รับความสุขความสบายใจได้เห็นผลแห่งการปฏิบัตินั้นว่าถูกทางแล้วอย่างนี้นะแล้วก็นำไปแนะนำสั่งสอนทายกทายิกาให้เข้าใจโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเขาจะให้อะไรไม่ให้อะไรก็ช่างเมื่อเขายินดีสดับตรับฟังเราก็แสดงให้ฟังอย่างนี้นะชื่อว่าให้ทำเป็นทานนี่การให้ทานของภิกษุสามเณรมันก็มีอย่างนี้เพราะว่าภิกษุสามเณรไม่ได้หาเงินหาทองไม่ได้ทำนาทำสวนอะไรจึงไม่มีวัตถุทานเหล่านั้นเราทำกุศลความดีต่างๆให้เป็นตัวอย่างของทายกทายิกาได้เห็นนี่เขาก็ได้หัดเอาอย่างนี่เรียกว่าเราทำความดี ให้เห็นเป็นตัวอย่างมันก็เป็นทานอันหนึ่งทานความดีที่เราทำเราไม่หวงเราไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาให้ดูให้เห็นเมื่อผู้มีอุปนิสัยวาสนาได้เห็นเขาแล้วก็พอใจฝึกทำตามอย่างนี้นะไม่ต้องสอนด้วยวาจาก็ได้เมื่อเขาเห็นแล้วเขาก็ทำตามไปมันก็ค่อยเห็นผลไป อย่างนี้แหละการทำบุญให้ทานนี่นะมันย่อมเป็นไปได้ทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์เพราะฉะนั้นแหละเมื่อพุทธบริษัทได้สดับตรับฟังธรรมะบรรยายที่แสดงให้ฟังมานี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามให้เต็มความสามารถของตนก็คงจะได้รับผลตามที่มุ่งหมายไว้ไม่มากก็น้อยดังแสดงมาการที่บุคคลได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ในโลกอันนี้ก็เพราะว่าทำจิตให้เป็นกลางไม่ได้เลยเป็นได้ก็ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นสักหน่อยก็เอียงไปข้างรักบ้างเอียงไปข้างชังบ้างข้างโกรธบ้างเอียงไปข้างเสียใจเศร้าโศกบ้างถ้าว่าใครสามารถทำใจให้เป็นกลางได้อย่างนี้ผู้นั้นย่อมเป็นผู้มั่นคงในพุทธศาสนานี้หมายความว่าไม่เสื่อมจากพุทธศาสนานี้จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นนักบวชก็ตามก็ทรงไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าได้โอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ